Hello again, it's dessert time. Today I am going to make a very fluffy Japanese roll cake. สวัสดีอีกครั้งค่ะ มาทำของหวานกันนะคะ วันนี้เจมี่จะทำเค้กโรลญี่ปุ่นนุ่มๆค่ะ Whisk eggs and sugar using electric mixer until nice and fluffy. ตีไข่กับน้ำตาลทรายด้วยเครื่องตีจนขึ้นฟูค่ะSift in plain flour and gently fold it together. ร่อนแป้งลงไปและค่อยๆตลบให้เข้ากัน Add milk and carefully fold it together again. ใส่นมและค่อยๆตลบให้เข้ากันอีกครั้ง You have to do this step very gently, otherwise your cake will lose the fluffiness. ต้องค่อยๆตลบนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วตัวเค้กจะแบนแล้วก็ไม่นุ่มฟูค่ะGently pour the cake mixture into the baking tray. ค่อยๆเทส่วนผสมเค้กลงไปในถาดเตาอบค่ะ Drop the tray for a couple of times to get rid of the air bubbles. ปล่อยถาดลงแบบนี้ 2-3 ครั้งนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ While the sponge cake is in the oven, I am going to make the cream filling. ระหว่างเค้กอยู่ในเตาอบก็เตรียมทำครีมสำหรับสอดไส้ค่ะ Add sugar and vanilla extract into whipping cream and whisk until form a soft to medium peak. ใส่น้ำตาลทรายกับวานิลาสกัดลงไปในครีมสดแล้วตีจนขึ้นฟูในระดับเนียนนุ่มถึงปานกลางค่ะ After the sponge cake is baked, leave it to cool down. Then remove the baking paper and flip it over. เมื่อตัวเค้กอบจนได้ที่แล้วทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ จากนั้นก็นำออกจากกระดาษรองอบแล้วก็กลับด้านขึ้นค่ะ Spread cream over the sponge cake. ทาครีมลงไปให้ทั่วตัวเค้ก Add fruits. ใส่ผลไม้ที่หั่นไว้ลงไป Then use the baking paper to roll it. จากนั้นก็ม้วนเค้กในกระดาษรองอบค่ะ Leave it in the fridge for at least 30 minutes before serving. นำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาทีก่อนรับประทานค่ะ Then take it out and enjoy. หลังจากนั้นก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ Don't leave yet. I am going to show you what to do with leftover fruits and the cream filling.
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะท้ายคลิปจะมีโบนัสวิดีโอทำของหวานง่ายๆจากผลไม้และครีมที่เหลือค่ะ This is the dessert I was talking about นี่คือของหวานที่เจนนี่พูดถึงค่ะ Just add juice into the biscuits or bread, add cream or cream cheese, then add fruits on top แค่ใส่น้ำผลไม้ลงบนบิสกิตหรือขนมปัง ใส่ครีมหรือครีมชีสลงไปด้านบนแล้วก็จบด้วยผลไม้ค่ะ Thank you for watching. See you soon. ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมนะคะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปค่ะ